สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูโบมีประสบการณ์เกี่ยวกับการนั่งแท็กซี่มาเล่าให้ทุกคนฟัง เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของครูโบเอง เรื่องที่1ครูโบจะตั้งชื่อเรื่องว่าผมรีบ วันนั้นเป็นคืนวันที่31ธันวาคมครูโบออกมาจากวัดจะกลับบ้านครูโบไปสวดมนต์ที่วัดแล้วก็จะกลับบ้านเรียกแท็กซี่ขับเร็วมากชุบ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 ขับเร็วไม่พอแต่ยังขับแบบหวาดเสียวด้วยนะปาดซ้ายปาดขวาปาดขวาปาดซ้ายแล้วก็เร็วมากๆครูโบกลัวครูโบก็บอกเขาว่าแท็กซี่คะคือฉันน่ะไม่รีบนะคะไม่รีบเลยค่ะช้าๆก็ได้ค่ะแท็กซี่ก็มองไปที่กระจกแล้วก็มองหน้าครูโบผ่านกระจกแล้วก็พูดกับครูโบว่าคุณไม่รีบแต่ผมรีบปื๊ดแล้วก็ขับต่อไปอย่างเร็วจบเรื่องที่2มีชื่อเรื่องว่าคุณเป็นคนที่ไหนคะครูโบเรียกแท็กซี่แล้วมันไม่มีแท็กซี่ครูโบเห็นแท็กซี่อยู่คันนึงจอดอยู่หน้าเซเว่นคนขับเขาเข้าไปซื้อของในเซเว่นครูโบก็รอให้เขาออกมาครูโบก็ถามเขาว่าไปไหมรับผู้โดยสารไหมเขาบอกว่าไปครับครูโบก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าสิ่งที่คนขับซื้อออกมาจากร้านเซเว่นน่ะมันก็คือกาแฟตอนนั้นเป็นช่วงเช้านะแท็กซี่บอกว่าเขายังไม่ได้นอนตอนที่เขาบอกว่าเขายังไม่ได้นอนครูโบอยู่ในรถแล้วลงไม่ได้แล้วเขาก็บอกว่าง่วงมากเลยก็เลยซื้อกาแฟมากินครูโบก็เหรอง่วงเหรอแล้วขับรถไหวไหมคะเขาก็บอกว่าอ๋อไหวสบายมาก สบายมากสักพักทุกคนแท็กซี่สับประงกครูโบก็สับประงกเหรอแท็กซี่ไม่ทราบว่าคุณเป็นคนที่ไหนคะครูโบชวนเขาคุยเพราะถ้าไม่ชวนเขาคุยเดี๋ยวเขาจะหลับอ๋อผมมาจากบุรีรัมย์ครับอ๋อแล้วแท็กซี่ก็ขับต่อสักพักก็สับประงกอีกแท็กซี่คะกลับไปเยี่ยมบ้านบ่อยไหมคะครูโบก็ถามต่ออ๋อก็ปีละครั้งครับปีละครั้งครับอ้าวสับประงกอีกแล้วแท็กซี่คะช่วงนี้ลูกค้าเยอะไหมคะแท็กซี่ลูกค้าเยอะไหมคะอ๋อก็พอมีครับพอได้ครับครูโบพยายามถามแบบเนี้ยชวนเขาคุยแบบเนี้ยตลอดทางเลยเขาจะหลับแท็กซี่นั่งสับประงกตลอดทางเลยหลังจากนั้นครูโบก็ไม่เรียกแท็กซี่ที่จอดอยู่หน้าเซเว่นอีกเลย เรื่องที่3มีชื่อว่าผมไม่ได้ง่วงนะเช้าวันหนึ่งครูโบก็นั่งแท็กซี่ไปมหาลัยรถแท็กซี่ก็ขับเข้าไปในเมืองรถติดมากช่วงเช้าในเมืองรถขยับแบบทีละนิดแท็กซี่ก็เริ่มกระสับกระส่ายรถมันก็ขยับได้แบบทีละนิดแท็กซี่ก็กระสับกระส่ายแท็กซี่เป็นอะไรง่วงเหรอแท็กซี่ง่วงอีกแล้วใช่ไหมอ้าวมีแก้วกาแฟสงสัยง่วงจริงๆด้วยแท็กซี่ง่วงเหรออ๋อเปล่าครับเอ๊ะกินกาแฟสงสัยง่วงแน่ๆเลยไม่ทราบว่าคุณเป็นคนที่ไหนคะ ครูโบถามคำถามนี้อีกแล้วกลัวเขาง่วงต้องชวนเขาคุยเขาก็แบบ
กระสับกระส่ายแบบไม่อยากจะตอบครูโบนั่งกระสับกระส่ายตลอดทางแล้วสุดท้ายแท็กซี่ก็บอกความจริงครูโบทุกคนแท็กซี่ปวดอึแท็กซี่อยากเข้าห้องน้ำเขาบอกว่าโอ้ผมแย่แล้วครับผมแย่แล้วเหมือนจะท้องเสียครับแต่รถมันติดมากตรงนั้นน่ะจะไปเข้าห้องน้ำที่ไหนปรากฏว่าแท็กซี่ไม่ได้ง่วงจริงๆด้วยแท็กซี่ปวดอึเห็นใจเขาจริงๆพอถึงครูโบก็จ่ายเงินแล้วก็บอกแท็กซี่ว่าหาห้องน้ำให้เจอเร็วๆนะคะแท็กซี่ก็โอเคขอบคุณมากครับแล้วก็ขับรถไป ใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการนั่งแท็กซี่ที่เมืองไทยก็เล่าสู่กันฟังได้นะคะวันนี้บายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ